วีรกรรมกองพลเสือดำทหารอาสาไทยในสงครามเวียดนามณฐานปฏิบัติการของทหารไทยบริเวณหมู่บ้านล็อกอันในเวียดนามใต้เสียงนกร้องดังขึ้นรอบฐานพร้อมกับพลุสะดุดที่แตกขึ้นบนฟ้าเสียงเคาะเกราะไม้ไผ่ดังขึ้นทั่วป่ายางพร้อมๆกันจากทุกสารทิศทหารไทยกองพลเสือดำประทับปืน M16 ขึ้นเล็งเตรียมรับการโจมตีของเวียดกงการรบปะทะที่รุนแรงที่สุดระหว่างกองพลเสือดำและเวียดกงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าทหารไทยได้เคยสร้างวีรกรรมให้เป็นที่ประจักษ์ด้วยเกียรติประวัติอันสูงส่งมาแล้วในสมรภูมิจึงหวังว่าทหารทั้งหลายเหล่านี้จะรักษาเกียรติประวัติแห่งวีรกรรมอันดีงามนี้ไว้ตลอดไปพ.ศ. 2508 ในยุคที่ประเทศเวียดนามยังแยกออกเป็นฝ่ายเหนือใต้ฝ่ายคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือรุกรานเวียดนามใต้สหรัฐและชาติโลกเสรีรวม 8 ชาติภายใต้องค์การช่วยเหลือทางทหารโลกเสรี Free World Military Assistance Organization ตกลงใจส่งกำลังทหารเข้าปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือเวียดนามใต้ให้รอดพ้นจากภัยคุกคามรัฐบาลไทยตัดสินใจส่งกำลังรบทางบกไปยังเวียดนามใต้จำนวน1 กรมโดยจัดตั้งเป็นกรมทหารอาสาสมัคร Royal Thai Volunteer Regiment เป็นที่รู้จักในนามจงอางศึก Queen's Cobra มีกำลังพลประมาณ 2,200 นายเมื่อการรบในเวียดนามรุนแรงขึ้นรัฐบาลไทยได้พิจารณาจัดกำลังรบทางบกเพิ่มเติมเป็น1 กองพลให้ชื่อหน่วยว่ากองพลทหารอาสาสมัคร Royal Thai Army Volunteer Force มีกำลังพลทั้งสิ้น 11,266 นายภายหลังได้รับสมญานามกองพลเสือดำเข้าปฏิบัติการในเวียดนาม3 ผลัดแต่ละผลัดมี2 ส่วนโดยแต่ละผลัดห่างกัน1 ปีพ.ศ. 2511 ปีที่ 4 หลังสหรัฐเข้าร่วมสงครามเวียดนามอย่างเต็มตัวฝ่ายเวียดนามเหนือทำการรุกอย่างหนักหน่วงเพื่อเข้ายึดไส้งอนจากการรุกตรุษยวน Tet Offensive การรุกใหญ่เดือนพฤษภาคม May Offensive ตามด้วยการรุกใหญ่เดือนสิงหาคม Phase 3 Offensive แม้จะไม่อาจยึดเมืองหลวงของเวียดนามใต้ได้สำเร็จและสูญเสียกำลังพลกว่า 100,000 นายฝ่ายเวียดนามเหนือกลับไม่หยุดการรุกสหรัฐและชาติพันธมิตรสามารถรักษาพื้นที่ไว้ได้พร้อมทำลายกำลังรบฆ่าศึกได้เป็นจำนวนมากแต่ฝ่ายเวียดนามเหนือทำการต่อสู้ยืดเยื้อส่งแนวร่วมเข้าแทรกซึมทำลายขวัญฝ่ายใต้พร้อมส่งกำลังบำรุงและยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมจากทางเหนือผลักให้ฝ่ายโลกเสรีต้องทำการรบแบบตั้งรับฝ่ายโลกเสรีมียุทธศาสตร์การเอาชนะเวียดนามเหนือด้วยการทำลายกำลังรบหลักดำเนินการป้องกันเมืองไส้ง่อนเมืองหลวงของฝ่ายเวียดนามใต้อย่างเหนียวแน่นมุ่งเน้นผลลัพธ์จากอำนาจการยิงที่สูงกว่าและวัดผลจากการนับศพ Body Count ของฝ่ายข้าศึกแต่จำนวนศพก็ไม่อาจสะท้อนชัยชนะได้เมื่อไส้ง่อนตกอยู่ภายใต้ภัยคุกคามกองพลเสือดำจึงถูกส่งเข้าประจำแนวป้องกันโดยเป็นหน่วยขึ้นตรงกองกำลังทหารไทยในสาธารณรัฐเวียดนามขึ้นควบคุมทางยุทธการกับกองทัพสนามที่ 2 สหรัฐเข้าปฏิบัติการในพื้นที่อำเภอลองทันและอำเภอยอนแทกจังหวัดเบียนหวาแบ่งพื้นที่ปฏิบัติการ Area of Operation อยู่รอบค่ายแบร์แคทเพื่อเป็นแนวป้องกันเมืองไส้ง่อนโดยมีทางหลวงหมายเลข 15 เส้นเลือดใหญ่ในการส่งกำลังบำรุงของฝ่ายสหรัฐเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์สำคัญและในยุทธภูมิแห่งนี้กองพลเสือดำจะเข้าสับประยุทธ์กับคู่ปรับสำคัญตลอดสงครามการจัดกำลังของฝ่ายเวียดกงกรมทหารราบเวียดกงที่ 274ภายใต้การบังคับบัญชาของผบ.กรมเหวียนนามฮึงมีฐานปฏิบัติการ 301 อยู่ในบริเวณเดียวกัน
ประกอบด้วย 3 กองพันทหารราบเวียดกงและหน่วยบัญชาการหน่วยสนับสนุนการรบ 1 กองพันรวมกำลังประมาณ 1,400 นายสนับสนุนด้วยกำลังรบประจำถิ่น VC Local Force 1 กองพันคือกองพัน D445 กองโจรประจำหมู่บ้าน Village Guerrilla Force และหน่วยปืนใหญ่อิสระของกองทัพเวียดนามเหนือแผนการของฝ่ายเวียดกงคือทำการรบแบบ Hit and Run ใช้ความได้เปรียบจากความชำนาญภูมิประเทศซุ่มโจมตีวางกับระเบิดสร้างความเสียหายแฝงตัวและเคลื่อนกำลังอย่างแนบเนียนปะปนไปกับพลเรือนทั่วไปดำเนินชีวิตตามวิถีปกติในเวลากลางวันเมื่อตรวจพบจุดตั้งรับที่อ่อนแอหรืออยู่ในพื้นที่ล่อแหลมกำลังรบหลัก VC Main Force จะเข้าโจมตีโดยมีการสั่งคำสั่งลงมาแก่หัวหน้ากลุ่มเพียง1 ชั่วโมงก่อนเข้าตีพลพรรคเวียดกงจะเข้ารวมพลและโจมตีเป้าหมายอย่างฉับพลันโดยเลือกเวลาดึกสงัดและเลือกวันที่มีฝนตกหรือหมอกหนาเพื่อลดอำนาจการตรวจพบทหารไทยได้สร้างวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ไว้ในเวียดนามใต้เมื่อกำลังอันมหาศาลของคอมมิวนิสต์ได้ทุ่มเทเข้าตีที่มั่นของกองพันจงอังสิทธิ์แต่ถูกต่อต้านจากทหารไทยอย่างกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวจนต้องล่าถอยไปและได้รับความเสียหายอย่างหนักกองพลทหารอาสาสมัครผลัดที่ 1 ส่วนที่ 1 ประกอบด้วยกรมทหารราบที่ 1 และ 2 โดยเพิ่มเติมกำลังกรมทหารราบที่ 3 ในผลัดที่ 2 1 กรมทหารราบประกอบด้วย3 กองพันทหารราบ 1 กองพันประกอบด้วยบกร้อยกองร้อยอาวุธเบาที่ 1 2 3 และร้อยค81ได้รับการสนับสนุนจากปืนใหญ่พลอสสทั้งขนาด 105 และ 155 มิลลิเมตร 1 กองพันทหารม้ายานเกราะและกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลกำลังพลประมาณ 5,562 นายเป็นการจัดกำลังรบนอกประเทศในระดับกองพลครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 แผนการของฝ่ายไทยคือการใช้อำนาจการยิงที่เหนือกว่าเข้าทำลายข้าศึกในพื้นที่ปฏิบัติการไม่ให้ข้าศึกใช้ประโยชน์จากแหล่งส่งกำลังบำรุงตามหมู่บ้านร้างต่างๆแผนการที่เคยพิสูจน์แล้วว่าได้ผลจากผลการรบของเหล่าจงอางศึกในเวลานี้ฝ่ายเวียดกงมีขวัญกำลังใจคึกเหิมทำการรุกอย่างต่อเนื่องทหารอเมริกันหรือออสเตรเลียก็เคยต่อสู้มาแล้วทหารไทยจะไม่สามารถขัดขวางการเข้ายึดไส้ง่อนได้ณสนามบินชั่วคราวบิงเซินในพื้นที่ปฏิบัติการพินพอยต์ฝ่ายเวียดกงเห็นว่ามีกำลังในพื้นที่เหนือกว่าทหารไทยจึงตัดสินใจส่งกองพันที่ 3 กรมทหารราบเวียดกงที่ 274 เข้าโจมตีที่ตั้งของกองร้อยที่ 2 และ 3 กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 1 เวลาตี 35 นาทีขณะที่ทหารไทยพักผ่อนอยู่ในฐานปฏิบัติการกระสุนปืนคอตกและระเบิดกลางที่ตั้งพร้อมกระสุน RPG ที่ถูกระดมยิงเข้าใส่ตามด้วยการเข้าตีลวงจากป่าทางทิศใต้โดยหน่วยทหารช่างสังหารหรือแซปเปอร์หน่วยแซปเปอร์เป็นหน่วยจู่โจมที่ผ่านการฝึกพิเศษปฏิบัติหน้าที่แทรกซึมเข้าประชิดและทำลายที่หมายสำคัญเช่นบังเกอร์แนวรั้วลวดหนามที่ตั้งอาวุธยิงแล้วทำการถอนตัวออกด้วยความรวดเร็วทหารไทยคว้าอาวุธประจำกายและเริ่มยิงโต้ตอบระดมยิงไปยังข้าศึกที่เคลื่อนที่เข้ามาทั้งสองฝ่ายยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือดแสงจากพลุส่องสว่างส่องให้เห็นกำลังส่วนใหญ่ของเวียดกงเข้าโจมตีหมายล้อมทำลายทหารไทยจาก3ทิศทางผบ.ร้อยได้ร้องขอปืนใหญ่ของกองพลเข้าสนับสนุนทำการยิงสกัดข้าศึก10 นาทีต่อมาเสียงกระสุนปืนใหญ่ฝ่ายไทยยิงแหวกอากาศระเบิดลงบนที่หมายเพื่อทำการยิงสกัดด้านหน้าทำลายส่วนดำเนินกลยุทธ์ของเวียดกงแต่เหล่าเวียดกงยังคงวิ่งถาโถมเข้ามาหาที่มั่นทหารไทยส่วนหน้าของเวียดกงถูกยิงล้มเป็นใบไม้ร่วงจนอ่อนกำลังเวลาตี 5ร้อยโทไพรัตน์เข้มข้นผบ.ร้อย2นำกำลังเข้าโจมตีโต้ตอบจากแนวที่มั่นภายหลังได้รับเหรียญซิลเวอร์สตาร์จากกองทัพสหรัฐเวลา 7:45 นาทีทหารไทยออกติดตามกวาดล้างเวียดกงในพื้นที่การรบพบกับศพเวียดกงรายรอบป่ายางพร้อมกับอาวุธต่างๆตกอยู่แต่ก็ไม่สามารถทำลายกำลังทั้งหมดของเวียดกงได้ข้าศึกหายไปพร้อมกับแสงอาทิตย์เสมือนกับวิญญาณครั้งแรกที่ทหารไทยจะต้องประสบกับการรบรูปแบบใหม่อย่างเต็มตัวรูปแบบการรบที่จะตามหลอกหลอนทหารไทยและพันธมิตรไปตลอดการรบในเวียดนามกุมภาพันธ์ 2512 เวียดนามเหนือวางแผนการรุกใหญ่อีกครั้ง
กองพลเสือดำจึงรีบส่งกำลังระดับกองร้อยจากร2003ออกปฏิบัติภารกิจสกัดกั้นการเข้าตีไส้ง่อนในพื้นที่ปฏิบัติการเกรทนากรีนทั้งที่ทหารไทยจากผลัดที่ 1 ส่วนที่ 2 ยังทำการฝึกไม่เสร็จสิ้นเกรทนากรีนถือเป็นพื้นที่อันตรายเต็มไปด้วยกับระเบิดและการซุ่มโจมตีของฝ่ายเวียดกงในยุทธการพินพอยต์รถสายพานลำเลียงพล M113 จากหมวดที่ 2 กองร้อยที่ 1 กองพันทหารม้ายานเกราะถูกกับระเบิดเวียดกงพลประจำรถเสียชีวิตทั้งหมดร้อยเอกพิเศษวงจันทร์ผบ. 103นำทหารตั้งฐานปฏิบัติการบนเนินเขา 38 อยู่ใกล้กับหมู่บ้านเฟือกกลางสามารถตรวจการทางหลวงสาย 15 ได้อย่างถนัดและจัดชุดลาดตระเวนออกค้นหาและทำลายข้าศึกหลังจากพลพรรคเวียดกงเข้าปะทะกับทหารไทยประปรายฝ่ายเวียดกงได้ตรวจพบฐานปฏิบัติการของฝ่ายไทยและเห็นว่าฝ่ายไทยมีกำลังน้อยกว่าจึงรวมกำลังเข้าตีหมายเพื่อเป็นเครื่องมือในการโฆษณาชวนเชื่อของฝ่ายเหนือปลุกปั่นให้ราษฎรลุกฮือขึ้นล้มล้างรัฐบาลเวียดนามใต้เวลาใกล้เที่ยงคืนหากระสุนจากเครื่องยิงลูกระเบิดใกล้ที่มั่นทหารไทยรีบเข้าที่กำบังเวลาตี 2ท่ามกลางแสงจันทร์สลัวทหารเวียดกงแปรแถวขบวนหน้ากระดานใช้ความมืดและความรวดเร็วรุกเข้าประชิดแนวป้องกันยามรักษาการฝ่ายไทยเริ่มสังเกตเห็นและทำการระดมยิงทันใดนั้นเสียงกระสุนคอและ RPG ของเวียดกงก็ระดมยิงใส่ที่มั่นทหารไทยอย่างหนักหน่วงทุกคนสู้ตายผบ. 103ตะโกนสั่งทหารหมวดปืนเล็กที่ 2 ของร้อยโทสุรพลรอดแจ้งถูกระดมยิงอย่างหนักเวียดกงพยายามนำปืนกลหนักดิชก้าเข้าที่ตั้งยิงแต่ทหารไทยทำการยิงสกัดเอาไว้ปืนใหญ่ของไทยเริ่มส่งเสียงคำรามยิงสนับสนุนการสู้รบเป็นไปอย่างดุเดือดจนฝ่ายเวียดกงค่อยๆล่าถอยเสียงปืนสงบลงแต่แล้วเวลาตี 3:30 นาทีเวียดกงเข้าโจมตีระลอกที่ 2 หนักหน่วงยิ่งกว่าเดิมเข้าระดมยิงใส่ที่มั่นทหารไทยรองผบ. 103ร้อยตรีปราโมทสังขโบสถูกสะเก็ดระเบิดเสียชีวิตทหารไทยมีกำลังน้อยกว่าหลายเท่าได้ร้องขอปืนใหญ่และกันชิปสนับสนุนแต่ข้าศึกเข้าประชิดแนวป้องกันทำให้ฝ่ายไทยไม่สามารถใช้ปืนใหญ่ยิงสนับสนุนได้ทหารไทยยิงสู้ข้าศึกอย่างไม่ลดละจนเกือบรุ่งเช้าเวียดกงถูกผลักดันออกห่างจากเนินปืนใหญ่กองพลจึงทำการยิงสนับสนุนด้วยกระสุนระเบิดแรงสูงเวลาตี 5ฝ่ายเวียดกงล่าถอยออกไปท่ามกลางฉากควันอำพรางและแสงของดวงอาทิตย์รุ่งเช้าผบ. ร2003พันโทจิรศักดิ์ศาสตราวาหะเดินทางมาถึงฐานปฏิบัติการเพื่อรวบรวมกำลังออกกวาดล้างข้าศึกกองร้อยที่ 3ออกกวาดล้างข้าศึกบริเวณรอบเนิน 38ขณะที่พลทหารสุรีหลวงชนะทำการตรวจตาและนับศพข้าศึกเวียดกงที่บาดเจ็บใช้ปืน AK-47 ยิงใส่พลทหารสุรีเสียชีวิตทันทีร2003ผ่านสมรภูมิแรกด้วยเลือดและควันปืนแต่นี่จะไม่ใช่สมรภูมิสุดท้ายของพวกเขาหลังจากการเข้าตีที่มั่นทหารไทยบนเนิน 38 ล้มเหลวฝ่ายเวียดกงได้ล่าถอยจากพื้นที่ปฏิบัติการเกรทนากรีนเข้าไปยังพื้นที่ปฏิบัติการวังผานี่คือโอกาสที่ฝ่ายไทยจะเข้าทำลายกำลังรบของกรม 274 ก่อนที่ข้าศึกจะรวมกำลังได้อีกครั้งผบ. ร2003พันโทจิรศักดิ์ศาสตราวาหะจึงสั่งการให้กองร้อยที่ 2 ของร้อยโทรณรงค์เหมนิธิออกกวาดล้างข้าศึกไม่มีใครรู้ในเวลานั้นว่านี่จะเป็นภารกิจเดียวที่พลอสสจะต้องเป็นฝ่ายรุกเข้าไปยังพื้นที่สังหารของข้าศึก 6:30 นาทีหมวด 1 และ 3 ของ102เคลื่อนกำลังเข้าไปยังพื้นที่วังผาโดยไม่รู้ว่ามีบังเกอร์ของ VC ซ่อนพรางอยู่ตามเนินดินฐานไทยได้เคลื่อนที่เข้าไปในพื้นที่สังหารของกองร้อยอาวุธหนักของกรมทหารราบเวียดกงที่ 274 โดยบังเอิญเสียงปืนดังขึ้นเวียดกงได้เริ่มเปิดฉากการยิงจากที่มั่นพลทหารสีไทยเชื้อสกุลพลกระสุนซึ่งเคลื่อนที่เข้าไปใกล้บังเกอร์ข้าศึกถูกยิงเสียชีวิตหมวด 1 และ 3 พยายามตึงกำลังเอาไว้ภายใต้การยิงของข้าศึกผบ.พันส่งหมวด 2 เข้าสมทบและร้องขอปืนใหญ่ยิงสนับสนุนใส่ที่มั่นของข้าศึกภายใต้การระดมยิงอย่างหนักทำให้ไม่สามารถนำศพพลทหารสีไทยออกมาได้ทหารไทยจึงวางแผนเข้าตีด้วยยานเกราะเพื่อแย่งศพพลทหารสีไทยกลับมาเวลา 10:30 นาทีทหารไทย3หมวดเข้าตีพร้อมยานเกราะ M113 ทำการยิงกดด้วยปืนกล M2 Browning
ทันใดนั้นเวียดกงได้ใช้ RPG ยิงถูกยานเกราะทำให้จ่าสิบเอกวิเชียรกายใหญ่เสียชีวิตยานเกราะไทยต้องถอยกลับและทหารไทยไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อได้เมื่อเห็นว่าหมวดที่ 1 และ 2ไม่สามารถนำศพเพื่อนออกมาได้ร้อยตรีวันชาติจันทราผบ.หมวดที่ 3อาสานำหมู่ปืนเล็กและยานเกราะเข้าไปแย่งศพพลทหารสีไทยกลับคืนในการเข้าตีครั้งที่ 2นำโดยร้อยตรีวันชาติและหมู่ปืนเล็กภายใต้การยิงกดของยานเกราะร้อยตรีวันชาติสามารถเคลื่อนที่เข้าไปถึงศพพลทหารสีไทยได้แต่ทันใดนั้นร้อยตรีวันชาติได้ถูกเวียดกงยิงเสียชีวิตร้อยตรีไตรศรีโสภโนดรนำหมวดที่ 102เข้าสมทบพร้อมยานเกราะ M113 ทันใดนั้นเวียดกงระดมยิงใส่ทหารไทยอย่างหนักหน่วงผบ.หมวดยานเกราะร้อยตรีกันชิดศูนย์กลางถูกยิงเสียชีวิตจวบจนเวลาใกล้มืดฝ่ายไทยยังไม่สามารถนำศพพลทหารสีไทยออกมาได้นำซ้ำร้อยตรีวันชาติผบ.หมวด 3สละชีพอยู่ในพื้นที่การรบเมื่อสถานการณ์ย่ำแย่ลงผบ.ร้อยจึงอนุมัติให้นำกำลังกลับฐานวันที่ 24 กุมภาพันธ์เวลาเช้าฝ่ายไทยเพิ่มเติมกำลังอีก1กองร้อยหย่อนกำลังเข้าตีแย่งศพพลทหารสีไทยกลับคืนปืนใหญ่พลอสส8เสียงหมวดยานเกราะส่ง M113 เป็นหัวหอกเข้าโจมตีอีกครั้งสนับสนุนด้วยทหารราบร2104และร2302บังเกอร์ของ VC ซ่อนพรางอยู่ตามเนินดินที่มีต้นไม้ปกคลุมหนาแน่นกระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายไทยไม่สามารถทำลายลงได้ทหารไทยทำการรบด้วยความคับแค้นใจหวังนำร่างของเพื่อนทหารกลับมาให้ได้แต่เวียดกงยิงต้านทานทหารไทยอย่างรุนแรงเกิดการยิงต่อสู้ตลอดทั้งวันพลทหารเจริญเสือกลั่นสละชีพเพิ่มอีก1นายฝ่ายไทยยังไม่สามารถนำร่างพลทหารสีไทยออกมาได้จนต้องถอนกำลังกลับในเวลา 19 นาฬิกา 25 กุมภาพันธ์หลังจากภารกิจออกกวาดล้างเวียดกงกลายเป็นการรบเข้าตีฆ่าศึกในที่มั่นวันที่ 3 ของปฏิบัติการทหารไทยยังไม่สามารถนำร่างของเพื่อนทหารออกมาได้กรมทหารม้ายานเกราะที่ 11 สหรัฐฉายา Black Horse ได้ส่งรถถังรุ่นใหม่ล่าสุด M551 Sheridan เข้าสนับสนุนการรบเวลาเช้าปืนใหญ่กองพลระดมยิงปูพรมเตรียมการรุกเวลา 13 นาฬิการถถังเชอริดันและยานเกราะ M113 เป็นหัวหอกในการเข้าตีตามด้วยทหารราบไทย2กองร้อยหย่อนกำลังเสียงปืนใหญ่152มิลลิเมตรของเชอริดันยิงกระสุนระเบิดหมายทำลายบังเกอร์ฆ่าศึกขณะเคลื่อนที่เข้าใกล้แนวบังเกอร์รถถังเชอริดันถูกกระสุน RPG ยิงเข้าใส่เกราะอลูมิเนียมของเชอริดันไม่สามารถป้องกัน RPG ได้ดีนักรถถังได้รับความเสียหายพลประจำรถขอดัสออฟวันที่ 3 ของปฏิบัติการต้องประสบกับความล้มเหลว26 กุมภาพันธ์พลอสสเริ่มใช้ปืนใหญ่ระดมยิงบังเกอร์ฆ่าศึกหน่วย Sky Cobra นำเครื่อง Bird Dog ติดจรวดเข้าโจมตีทางอากาศ 9 นาฬิกาทหารไทย3กองร้อยเข้าตีที่มั่นอีกครั้งภายใต้การระดมยิงอย่างหนักของทหารไทยครั้งนี้เวียดกงทำการถอนกำลังทหารไทยจึงสามารถยึดที่หมายได้ในเวลา 11:30 นาทีในที่สุดฝ่ายไทยสามารถนำร่างของพลทหารสีไทยออกมาได้พร้อมกับร่างของเสือดำ8นายที่สละชีพณวังผาและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้าระหว่างเสือดำและเวียดกงเวียดนามเหนือยังคงถาโถมกำลังหวังเข้ายึดไส้ง่อนด้วยเจตจำนงแรงกล้าที่จะรวมชาติเวียดนามภายใต้ค้อนเคียวแม้จะต้องสูญเสียกำลังพลเท่าใดก็ตาม